สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับบริษัทอันสตอมมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งถ้าเอ่ยถึงชื่ออันสตอมก็จะทำให้นึกถึงกับเจ้ารถจักรอันสตอมซึ่งถือเป็นม้างานของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ใช้มานานถึง40กว่าปีซึ่งผลิตจากบริษัทอันสตอมนี้นะครับผมซึ่งบริษัทอันสตอมเป็นผู้นำระดับโลกด้านการขับเคลื่อนทางรางที่ใช้เทคโนโลยีที่ชาญฉลาดและยั่งยืน ได้ประกาศเมื่อวันที่ 24 สิงหา 2565 ที่ผ่านมานะครับว่ารถไฟโคลาเดียไอลินซึ่งเป็นรถไฟไฮโดรเจนขบวนแรกของโลกได้ก้าวไปสู่อีกก้าวแห่งประวัติศาสตร์ในวันนี้เมื่อเริ่มใช้ในการขนส่งผู้โดยสารเป็นครั้งแรกโดยเดินรถเส้นทางระหว่างเมืองคุกฮัฟเฟิลเบลเมอร์ฮัฟเฟิลเบลเมอร์เฟอร์เดบุกเทอร์ฮูเดในประเทศเยอรมนีซึ่งรถไฟไฮโดรเจน 14 คันนี้จะมาแทนรถไฟดีเซลที่ใช้อยู่ 15 คันนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรถไฟไฮโดรเจนโคลาเดียไอลินกันนะครับผม โดยรถไฟไฮโดรเจนใช้เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้าสำหรับการขับเคลื่อน จึงมีเสียงรบกวนที่ต่ำและปล่อยเพียงน้ำและไอน้ำออกมาในขณะที่ทำงานเท่านั้น โดยรถไฟไฮโดรเจนโคลาเดียไอลินสามารถวิ่งทำความเร็วที่ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของการเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั้น จะมีโรงงานของลินเนอร์ในเมืองเบลเมอร์เฟิร์ดที่มีถังเก็บแรงดันสูงขนาด 500 บาร์ 64 ถัง โดยมีความจุรวม 1,800 กิโลกรัม เครื่องอัดไฮโดรเจน 6 ตัวและปั๊มเชื้อเพลิง 2 ปั๊ม การใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถไฟช่วยลดภาระต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากไฮโดรเจน 1 กิโลกรัมใช้แทนน้ำมันดีเซลได้ประมาณ 4.5 ลิตร ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตอาจได้เห็นรถไฟไฮโดรเจนในประเทศไทยก็ได้ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมท้ายนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ